จะเปิดทางระบายลมฉุกเฉินแล้วนะเพื่อลดแรงต้านของบ้านลงเราจะไปออกตรงโน้นแบบโดยตรงเพื่อลดแรงต้านลงไป
งได้แล้วลดแรงต้านมีช่องระบายลมโอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้วพายุเข้าจะแป๊ด